สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆเที่ยวปาร์ตี้นะคะที่เคนซีนตันนะคะจะมีเพื่อนๆหนุ่มๆนะคะมาด้วยนะคะและอย่างแรกเรามาชมวิวกันก่อนเลยนะคะหันไปทางนั้นดูสิคะนู่นค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะเราขอไปแปลงร่างก่อนนะคะนี่คล้ายๆกันเลยค่ะว่าหนึ่งเป็นใครเห็นเขาเป็นใครหรือไม่ใช่เป็นค่ะไม่กวาดแม่มดนั่นผีค่ะ นี่เลยนะ นั่นผีค่ะ นี่ค่ะเด็กป .4 ป้ามีคนนี้ไปยิ้มเลยค่ะลูกสาวกลัวไหมผีนะคะชอบกินขนมปังค่ะเอาขนมปังไปวางให้ผีเลยค่ะเอามาจากไหนครับผีชอบกินขนมปังไม่ได้หาหาไข่ค่ะ หาไข่อะไรคะเล่าให้ฟังสิ หาไข่เพื่อจะไปแลกขนมค่ะ หาไข่และขนมค่ะ เจอแล้วค่ะ จริงๆเขาจะมีคำใบ้เนี่ยเอ้าคือเด็กๆก็เจอไข่ที่นี่เลยค่ะไข่จะได้แบบนี้ หาไข่ ลิสอันนี้ไข่ค่ะไข่ไหม ใส่กระเป๋ามาไว้ ลิสเจอแล้วลิสลิส ปีนขึ้นมาส่งเสียงเลยโอ้โห ได้ดินบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรค่ะไปเอาได้เลยค่ะ ขนมก็กินกับขนมไม่ขาด เฮ้ยดึงไปเลยตัวลินไปเลยจิกอาชีขอบคุณค่ะค่ะแต่น้องลินขนมค่ะแต่เอมิขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลเปิดยูทูบชาแนลชื่ออะไรครับหนูเปิดช่องชื่ออะไรครับหนูพิมพ์ หนูพิมพ์ชาแนลค่ะ รีวิวอะไรได้บ้างครับ ตอนนี้มีแต่รีวิวอะไรคะ ขนมของเล่น ทำขนม อ๋อ บายบายค่ะ เดี๋ยวกลับมาอีกนะคะ